โอ้ว้าวอ้ายข้ามถนนไหมพอลลี่ไปเขาเริ่มมาเกตละพอลลี่เดินไปทางนี้ไหมอ๋อเราไปแบงก์ก่อนเนาะฝ่าพายุหิมะพอลลี่อยู่ข้างหลังมีความมุ่งมั่นนะบ้านนั้นเราเนี่ยกูหนาวเอาแบบว่าซูมเห็นหน้านิวยอร์กไม่ต้องไปแล้วไปไม่ถึงแล้วหนาวพอลลี่มายัง